วัสดีค่ะกับช่อง All Making Squishy กันอีกนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำคำท้า Happy New Year Squishy Tag กันค่ะคือคลิปที่เราได้ลงมาแล้วนะคะคือมันลืมไปหนึ่งข้อนะคะแล้วก็จะเลยลบคลิปนั้นออกนะคะก็ตามมานะคะเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะเป็น Happy New Year Squishy Tag นะคะข้อแรกนะคะ Squishy ขึ้นต้นด้วยตัว H นะคะแทนคำว่า Happy นะคะเราเลือกเป็น Hello Kitty โดนัทปี 2015 ค่ะด้านนี้นะคะแล้วแพ็คด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเฮลที่เหมือนกันเนาะนะคะไปเลยข้อที่2ค่ะข้อต่อไปนะคะข้อที่2นะคะสกูชี่ที่ได้มาใหม่นะคะแทนคำว่า new นะคะโอเคนี่เลยค่ะนี่เลยเป็นองุ่นนะคะสวยค่ะโอเคนะคะตัวนี้ได้มาใหม่ดูข้อต่อไปกันเลยต่อไปนะคะสกูชี่ชิ้นแรกขึ้นด้วยตัว Y นะคะแทนคำว่าเยียนะคะนี่แหละค่ะเป็น yellow banana นะคะเป็นมันจริงๆมันก็ไม่ขึ้นต้นด้วยตัว Y หรอกแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามีก็ชื่อชิ้นแรกที่เป็นสีเหลืองใต้แบบนี้นะคะให้เป็นชิ้นแรกที่ขึ้นด้วยตัว Y นี่นะคะเลยโอเคค่ะข้อต่อไปกันข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ชอบที่สุดนะคะแทนคำว่าสกูชี่นะคะโอเคก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นมินิเกรฟนะคะ I will นี่นะคะ I will มัน slow ค่ะอันนี้มีให้เขียนว่า I will ด้วยชอบที่สุดเลยค่ะต่อไปนะคะสกูชี่ที่คิดว่าแท็กน่ารักที่สุดนะคะแทนคำว่าแท็กนะคะนี่ค่ะคิดว่าเป็นกบนะคะนี่นะคะดูแท็กค่ะน่ารักมากน่ารักมากเลยค่ะนี่เลยนั่นเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe จะได้รู้ว่าลงคลิปอะไรต่อไปนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาท้าหรือว่าถาม Q&A อะไรก็ได้นะคะก็วันนี้ขอท้าต่อนะคะช่องแรกนะคะช่องปุญญานุสไมลี่นะคะช่องที่2นะคะปลายจัง CH นะคะช่องที่3กิ่งซ่านะคะตามคลิปไหนสักคลิปนะคะที่เราบอกว่าเราตกลงกันนะคะว่าจริงๆช่องกิ่งซ่ากับปลายจัง CH มันจะเกี่ยวกับ Minecraft นะคะแต่เราอยู่ห้องเดียวกันนะคะเราก็เลยตกลงกันเรียบร้อยนะคะว่าจะทำให้กันนะคะก็ตามนั้นนะคะก็กิ่งซ่าปลายจัง CH แล้วก็วิน u สสกูชี่สไมลี่นะคะก็แล้วก็ข้อต่อไปนะคะก็ขอท้าต่อทุกคนที่อยากทำเลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย